วัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราจะมาสอนเพื่อนๆคัดลอกวัตถุค่ะหรือว่า copy วัตถุนั่นเองค่ะด้วย Photoshop นะคะโดยใช้เครื่องมือ Content Aware Move Tool ค่ะเครื่องมือนี้นะคะจะทำให้เพื่อนๆสามารถ copy วัตถุคนสัตว์เข้าไปในภาพหรือแม้กระทั่งเพื่อนๆอยากเพิ่มคนเข้าไปในภาพอย่างเช่นมี1 คนใช่ไหมคะเพื่อนๆอยากจะเพิ่มไปเป็น2 คนก็ได้อีกด้วยค่ะก็เดี๋ยวจะทำได้ง่ายๆเลยค่ะไปดูกันเลยค่ะเดี๋ยวเพื่อนๆก็เปิดภาพขึ้นมาค้างไว้อย่างนี้นะคะแล้วก็เพื่อนๆก็เลือกไปที่ Content Aware Move Tool แต่ถ้าเพื่อนๆหาไม่เจอเพื่อนๆก็กดสามเหลี่ยมเล็กๆตรงนี้ค้างไว้นะคะมันก็จะโผล่ขึ้นมาให้เพื่อนๆได้เลือกค่ะว่าเลือกอันไหนนะคะเราก็เลือก Content Aware Move Tool ค่ะคราวนี้นะคะเราก็ถ้าสมมติมันเล็กไปเราก็ขยายเข้ามาถ้าเป็นMac นะคะเพื่อนๆก็จะใช้ Command บวกมันก็จะชัดมากนะคะแต่ถ้าเป็นเพื่อนๆคนไหนใช้ Windows นะคะก็ให้ใช้ Control บวกเนาะ Control plus คราวนี้เพื่อนๆอย่าลืมกด Shift ค้างนะคะแล้วก็กด Content Aware Move Tool ใช้ลากอย่างนี้เลยนะคะง่ายๆแบบนี้เลยล่ะค่ะแล้วเพื่อนๆก็อย่าลืมมาปรับตั้งค่าตรงนี้นะคะก็ถ้าเพื่อนๆอยากเมื่อกี้เราจะสอน copy เนาะก็คือการ extend ก็คือการ copy มันจะมี move กับ copy ใช่ไหมคะก็ให้ใช้คำว่า extend นะ extend ก็คือเหมือนเรา copy นะคะและก็ structure นะคะโครงสร้างของมันอยากให้เพื่อนๆใช้7นะคะเพราะมันจะอยู่ที่ความคมชัดค่ะถ้าเพื่อนๆใช้1อย่างเงี้ยมันก็จะแบบคมชัดน้อยหน่อยอะค่ะตัวที่เดี๋ยวเราปรับให้ดูก็ได้ตัวเพื่อนๆใช้ลากกลับไป1เลยเวลาเพื่อนๆ copy ใช่ไหมคะมันก็จะเป็นประมาณไม่ชัดแบบนี้ดังนั้นเราไม่ต้องการไม่ชัดเนาะเราต้องการชัดๆเราก็ใช้7ค่ะในส่วนของสีนะคะมันจะมี0 ถึง 10ถ้าเพื่อนๆไม่อยากแบบสีอะค่ะมันอยู่ที่ความคมชัดอย่างเช่นถ้าเพื่อนๆใช้0เลยมันก็จะไม่ปรับสีอะไรเพื่อนๆเลยมันก็จะประมาณนี้แต่อยากให้เพื่อนๆเลือกใช้สีกลางๆค่ะมันจะทำให้สีชัดกว่าค่ะประมาณนี้แล้วก็ใช้ที่5นะคะมันก็จะสวยพอดีคราวนี้เราก็แค่ดึงนะคะแต่เพื่อนๆถ้าเพื่อนๆกดตรงนี้กดtransform on drop นะคะก็เพื่อนๆจะสามารถเหมือนขยายตัวเส้นปลักตัวนี้ได้แต่ว่าเราไม่ใช้ค่ะเราก็ใช้ง่ายๆแบบนี้เลยลากขึ้นไปวางปึ๊บโอเคเราก็จะได้เป็นอีกตัวมาสวยๆเลยค่ะแล้วกดย่อลงไปนะคะคอมมานด์ลบนะคะเห็นไหมคะมันเหมือนเลยค่ะง่ายเลยนะคะยังไงถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืม Subscribe ไลค์แชร์นะคะและถ้าอยากให้เราทำคลิปอะไรเกี่ยวกับ Photoshop ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะ